สวัสดี FC รีวิวที่ดินครับผมวันนี้เรามีแปลงสวยๆนะครับติดคลองน้ำแล้วก็ติดถนนครับแปลงสวยๆเลยครับก็รายละเอียดนี่จะอยู่กับพยาวันครับเราไปเจอพยาวันครับผมกับกล้องแป๊บหนึ่งครับอันนี้ของน้ำครับนี่สวัสดีครับพี่อ้วน ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ตรงไหนเนาะ วันนี้พามาดูที่สวนแปลงครับ วันนี้อยู่ในเขตขามทะเลสอบเหมือนเดิมครับผม โอ้อยู่ขามทะเลสอนะครับเนาะ ผมอันนี้อยู่ระหว่างหมู่ หมู่หก 6ครับ นะครับ ผมหมู่ 6ครับผม หมู่หกโคกสะออนเนาะ ครับผมหมู่ 6โคกสะออนขามทะเลสอ ตำบลขามอำเภอขามจังหวัดโคราชนะครับ ครับผม ท่านผู้ชม ที่สวยๆดูชาวนาดูแผ่นกล้อง นี่ ส ครั ว บ ย แปลงหน้าพยา ๆ วัน ค นี่ รับผม หน้าเราเลยนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากครับสวยๆครับเหมาะกับทำที่อยู่อาศัยไรนาสวนผสมเหมาะเลยครับ แปลงนี้ บ้านสวนเลยเนาะ ครับผม เห็น เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรเด็ดๆอีกครับผม ครับ แปลงนี้ทีเด็ดเยอะ ครับ นี่ ผม แปลงหน้าเราเลยครับ หน้ากว้าง ท่าน ป ผู้ช ระ ม มาณ50 เมตรนะครับ อ๋อมีบ้านอยู่ข้างๆด้วยเนาะ ครับนั่นเอ นี่ ง บ้านข้างๆครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเดินหน้าที่ครับ สวน อันนี้เป็นสวนครับ เกษตสวนก็ อันนี้เป็นของน้ำเลยเนาะพยาวันเนาะ ใช่ นี่ครับ ใช่ ของน้ำครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวเขาก็จะทำใหม่แล้วครับกอง นี่ถ่ายเห็นกันชัดๆเลยนี่ ครับ คลองน้ำครับผม นี่ครับเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงใหม่เนาะพยาวันตรงนี้เนาะ รับประกันน้ำไม่ท่วมแน่นอน ครับ ถ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมเนอะ ค ครั รับ บผม แล้วก็ที่จากมุมนี้เลยเนาะพยาวันเนาะ ใช่ครับ นี่ครับ ปากชนวนอยู่นี่ครับ จากมุมนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงเข้าไปเลยครับ ตรงเข้าไปเลย ครับผม แล้วก็หน้ากว้างประมาณนี้เนาะพยาวันเนาะ ตามมา ตามพยาวันนะครับ ผม แสงซ้ายมือของพยาอ้วนนะครับ หน้าของกว้างยาวนะครับ อุ้ยนี่อะไรนี่ อะไรลูกชายเท่านั้น เขาปักอะไรไว้เว้ยนี่ท่านผู้ชมอุ้ยเงา นี่หลักเลยครับ สอบถามมาแล้ว โอ้ ครับผม เสาไฟฟ้าครับ นี่คือที่เด็ดเลยครับ เสาไฟฟ้าครับ โอ้ เสาไฟฟ้า เขาปักเหมือน อ่า ขุด จะ หลุม ขุดครับขุดมาแล้วตรงนู้นขุดแล้วครับตรงบ้านตะไคร้นี่ขุดแล้ว ครับ ขุดแล้วครับผม เป็นไฟฟ้าหน้าที่เลยเนาะ ครับผมไฟฟ้าครับผม โอ้ ไฟ ค ฟ้า รับ นี่เดี๋ยวพาไปดูหน้าแปลงครับผมไฟฟ้ามาแล้วครับ ครับ แต่ตรงนี้น้ำจืดนะครับจืด มีไฟฟ้านะครับแปลงนี้เพราะว่าเขากำลังปักเสาอยู่ ที่สวยห นี่ น้า ครับ กว้างชาวนาเห็นนะครับ อีเส้นนู้นเส้นตรงเส้นนี้มันแอลตามบ้านนิดนึง ครับ 3 ไร่กับ62 ตารางวาครับ โอ้362 ตารางวา อันนี้เขตที่เรานะครับนี่ ครับ เขตถนนนี่มันสุดแค่นี้แล้วครับ อ๋อ ครับผมสวย นี่ครับท่านผู้ชมหน้ากว้างมาทางนี้ครับปึ๊บนี่ครับถนนติดถนนคลองแล้วครับ ก็น่าจะมาสุดตรงมุมบ้านเขานี่เนาะ ใช่ใช่นี่หลักเสาไฟอีกหลักหนึ่ง โอ้นี่หลักเสาไฟอีกหลักหนึ่งครับเขาปักไว้ หลักเสาไฟ เขาจะมาคุดครับคุดฝังเสาไฟครับ รถเข็นมาหน่อยครับผม นี่ครับจะถึงนี่ครับ ครับผม ถึงมุมนี้มุมนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยาวไปนี่เลยหน้าแปลงที่นะครับ นั่นเลยครับนานาเดี๋ยวมานี่มาแล้วนี่เป็นคลองน้ำของจริงครับ นี่ของน้ำเต็มคลองครับ ของจริงครับ ท่านผู้ชมครับ เรามีเขื่อนมีคันกั้นน้ำอยู่เนาะ ผมโลเคชั่ ครั น บ อย่างสวยเลยครับ ครับ นั่นเดียนี่ก็มีคนมาอยู่อาศัยแล้วนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นบ้านครับ ทำร้านกาแฟหรือทำสวนสวยๆเนอะ บ้านกาแฟ ใช่ บ้านสวนเนาะ ใช่ใช่ เหมาะเลยเพราะว่า3 ไร่นิดหน่อยเนาะพี่ ค วั รั น บ เนาะ ผมราคาก็ไม่แรงมากครับ ครับ เดี๋ยวถนนเขาก็ลาดยางใหม่ ครับ โอ้ยเดี๋ยวปั่นจักรยานทำเป็นสวนออร์แกนิก ครับ ขายกาแฟขายขนมปัง ใช่ครับ โอ้ยทำไมจะมีตังค์ซื้อเขาเนาะชาวนาเตรียมเลย นั่น เนาะ เนี่ย แต่ด้านหลังนั่นก็เป็นหมู่บ้านเนาะพี่วันเนาะ นั่นไงเสาไฟครับเป็นถนนเส้นหลักครับ อ๋อครับ ถนนเส้นหลัก ด้านหลังนั่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ เส้นหลักครับผมนี่ก็เส้นหลัก ครับ นี่ชาวนาเส้นหลักที่แปลงนี้นะครับเนาะ ครับ ห่างจากโรงพยาบาลขามสพขามอำเภอขามทะเลสอไปรษณีย์โลตัสเซเว่นอยู่ที่ประมาณ2 กิโลครับ ครับ ประมาณ2 กิโล ตลาดทศก็อยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ ใช่ 2 กิโล ครับ นั่นน่ะเนาะ ใช่ครับ ตลาดทศ ถึง ครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือกิโลครึ่งก็ไม่รู้ ครับ แต่เราพูดเผื่อๆไว้เนาะครับเนาะคร่าว
ประมาณ2 กิโล ครับ ครับผมแล้วก็ออกไปปากทางโคกกวดถนนมิตรภาพ ครับ ทางขามทะเลสอนะครับ ครับ ก็อีก4 กิโลครับผม อ๋อถ้าเลี้ยวขวาไป ค แล้ว รับ ถ้าเลี้ยวขึ้นไปเลี้ยวขวาไปอีก ครั ก็ บผม เป็นมอเตอร์เวย์เนาะ ใช่นี่อันนี้ที่เด็ดกว่าครับ ครับ ที่เด็ดกว่าประมาณ 1.2 กิโลเท่านั้นครับ อ๋อ ขึ้นร่วมกับมอเตอร์เวย์ได้เลย อ๋อครับ คือช่วงที่เราขึ้นร่วม เขาจะมีเรียบด่วน ครับ ภาษาปากีสเขาเรียกกันโลคอลโรดนะครับ ครับ โลคอลโรดเราสามารถขึ้นร่วมได้เลย อ๋อ มอเตอร์เวย์เป็นถนนเส้นเปิดอยู่ครับ ครับ ตรงที่เราขึ้นอ่ะยังห่างจากด่านอยู่ประมาณ4 กิโล อ๋อ ที่เราขึ้นร่วมครับไม่มีรั้วปิดนะครับ ไม่มีรั้วเขียวเราขึ้นได้เลย ครับผม ครับผม ไม่ ก็ ไกลเล ขึ้ ย นไป เนาะ ขึ้นไปอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงพอขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เราจะเข้าวงแหวนวงรอบพระจันทร์จังหวัดนครราชสีมานะครับ อ๋อ ถนนสายชอ290 ครับ 290ก็อีก1 กิโลเมตร ครับ ขึ้นร่วมกับมอเตอร์เวย์ได้เลย ครับ แสดงว่าขึ้นร่วมได้ทุกเส้นทางเลยเนาะพี่ใหญ่อ้วันเนาะ ได้ครับได้ครับ อ๋อ ตรงนี้ต่อไปเนี่ยตรงนี้คือไข่แดง ครับ ไข่แดงจะคือความเจริญครับผมคือไข่แดงเลยครับที่แปลงนี้ ครับ ตอบโจทย์เลยครับผม ครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ แปลงนี้ ครับ ครับผม แปลงนี้เจ้าของเขาให้มารีวิว กี่ไร่เนาะพี่ใหญ่อ้วัน 3 ไร่ 62 ตารางวาครับ 3 ไร่ 62 ตารางวานะครับ ครับผม ท่านผู้ชมราคาเจ้าของก็ เขา บอก ฝาก ว่า ให้รีวิว ครับ ครับเขาบอกว่าบอนได้เลยเนาะภาษา ครับ โคราชบอนได้น่ะ ครับ เขาบอกว่าขายไร่ละ ครับ 900,000 บาทครับผม โอ้ไร่ละ900,000 บาท ครั เนาะ ผมโอนคนละครึ่งครับ ครับ ผู้ฝั่งซื้อฝั่งขายคนละครึ่งครับ ครับผม ครับผม นี่ครับ ใครสนจิตสนใจก็ได้นะครับ สนจิตสนใจครับ จะมาช่วยขายก็ได้นะครับ อ๋อ เขามาช่วยขายก็ได้ครับ ครับ เปิดโอกาสช่วยกันขายนะครับ เพื่อให้เจ้าของเขาสำเร็จเนาะ ครับ ถ้าสนจิตสนใจก็ทักมาเบอร์พ่อใหญ่อ้วนก็ได้นะครับ ครับผม ครับผม ที่เบอร์อะไรเนาะพี่ใหญ่อ้วัน โอ้เดี๋ยวโอ้พ่อใหญ่อ้วนตัดเตรียมเบอร์ใหม่มา ตายแล้วเอาเบอร์เก่าก็ได้เนาะ เอา ทั้ง เบ นั้ อน ร์ เนาะ เก่านะครับ 082 ครับ 114 5438 ครับ แล้วก็อีก1 เบอร์นะครับ ของ ของ ลูกชาย ลูกชาย ชนะ ชนะ นะครับ061 021 1214นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าจะมีคนติดนายทุนมา เราก็สามารถคุยกันได้เนาะ ครับ เลยวันเนาะ แล้วมีช่องติดตามที่ว่าจะเข้าไปดูแปลงอื่นๆมีไหมครับ จะติดต่อในช่องทางช่องใด เรามีช่องเพจนะครับเพจ Facebook นะครับ2 ช่องนะครับช่องแรกก็จะเป็นของช่องของพ่อใหญ่อ้วนนะครับชื่อช่องไหนครับพ่อใหญ่อ้วน รีวิวบ้านที่ดินพ่อใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาครับ อ๋อ เข้าไปรับชมได้ครับ ครับผม แล้วก็อีก1 ช่องทางนะครับเพจ Facebook เหมือนกันครับของลูกชายชาวนาพาเพื่อนนะครับ 3 วันครับ ครับ แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ครับช่อง YouTube ชื่อช่องนะครับลูกชายชาวนาพาเพื่อนนะครับเสิร์ชเข้าไปดูใน Google ก็ได้ครับ ครับ ใน YouTube ก็ได้ครับ ฝากด้วยนะครับบางทีแชร์ไปที่โพสต์ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ครับผม ของโพสต์นะครับ ครับ ผม ใครสนใจก็ สนับสนุนกันเนาะ ครับ นั่นเอง สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ผม วันนี้เพจอ้วันกับลูกชายชนะก็ต้องไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามีแปลงที่สวยๆเราก็จะมารีวิวให้รับชมกันเรื่อยๆครับ นี่ครับติดถนนคลองน้ำเสาไฟมาลงแล้วครับ ที่สำคัญท่านผู้ชมเขาปักลักไว้แล้วเขาจะคุดแล้วครับคุดวางเสาไฟ มาดูที่แบบโทรมาได้ตลอดเวลา ถ้าจะมาดูที่นะครับเพจอ้วันกระติบบอก ก็มาดูได้ตลอดเวลาครับคลิปนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ